ท่านประธานาธิบดีบโรโวซูบิยันโตท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและคณะสื่อมวลชนดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้ต้อนรับท่านประธานาธิบดีบโรโวอินโดนีเซียในการเดินทางมาเยือนที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกค่ะทั้งไทยและอินโดมีมิตรภาพอันยาวนานกว่า150ปีโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเยือนต่างประเทศครั้งแรกที่เกาะชวาในปี 2414 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศค่ะการมาเยือนของประธานาธิบดีบโรโวในครั้งนี้เป็นการยืนยันถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศและเป็นหมุดหมายสำคัญในโอกาสการเฉลิมฉลองครบ 75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับอินโดนีเซียในปีนี้ก่อนหน้านี้ดิฉันและท่านประธานาธิบดีบโรโวได้หารือกันอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมิตรซึ่งดิฉันและท่านประธานาธิบดีได้เป็นประธานร่วมในกลไกใหม่ที่เรียกว่าการประชุมหรือระดับผู้นำเป็นครั้งแรกซึ่งจะเป็นกลไกที่จะส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนทางการเมืองการเยือนระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศอย่างสม่ำเสมอในอนาคตค่ะพวกเราขอประกาศด้วยความยินดีว่าทั้งสองประเทศได้ยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศสู่การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างความร่วมมือในหลากหลายมิติในประเด็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะโดยในฐานะประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียนและมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ในภูมิภาคไทยและอินโดนีเซียจะร่วมมือกันเสริมสร้างความเข้มแข็งของอาเซียนท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเชิงภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจโลกค่ะดิฉันขอกล่าวถึงประเด็นที่สำคัญที่ได้มีการหารือกันในวันนี้ค่ะประการแรกด้านความร่วมมือทางการเมืองและความมั่นคงเราเห็นพ้องต้องกันที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการเยือนและการหารือระดับสูงอย่างสม่ำเสมอและใช้ประโยชน์จากกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่อย่างเต็มที่โดยเราได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในเร็วนี้ค่ะกองทัพของทั้งสองประเทศจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในทุกมิติพร้อมทั้งจะศึกษาแนวทางความร่วมมือในด้านของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศซึ่งทั้งสองฝ่ายมีจุดแข็งร่วมกันนอกจากนี้ตำรวจไทยและอินโดนีเซียมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์การค้ามนุษย์และเรื่องของการค้ายาเสพติดค่ะประการที่ 4 ด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจเราเห็นพ้องต้องกันค่ะที่จะส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวของระหว่าง2ประเทศให้พัฒนามากยิ่งขึ้นในปี 2567 การค้าระหว่างไทยกับอินโดนีเซียมีมูลค่าสูงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ดีด้วยขนาดของตลาดและการเชื่อมโยงที่มีอยู่ระหว่างเราดิฉันเชื่อมั่นว่ายังมีศักยภาพในการเติบโตอีกมากซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศแต่จะรวมถึงภูมิภาคอาเซียนโดยรวมด้วยดังนั้นค่ะไทยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมคณะกรรมาธิการการค้าหารือร่วมหรือ Joint Trade Committee ครั้งที่ 1ภายในปีนี้เพื่อที่จะหาแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องนี้ต่อไปค่ะพวกเราเห็นพ้องต้องกันที่จะส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆและเสริมสร้างให้ภาคเอกชนของเราศึกษาความได้เปรียบและศักยภาพการลงทุนของกันและกันค่ะดิฉันต้องขอบคุณท่านประธานาธิบดีบโรโวที่ให้การสนับสนุนบริษัทไทยที่ดำเนินธุรกิจในอินโดนีเซียมาโดยตลอดและได้ขอให้ดูแลบริษัทเหล่านี้เพื่อให้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมและสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างราบรื่นค่ะในด้านของความมั่นคงทางอาหารเราเห็นพ้องที่จะฟื้นฟูและส่งเสริมความร่วมมือโดยเฉพาะการค้าสินค้าเกษตรรวมถึงอุตสาหกรรมฮาลาล
นอกจากนี้เราเห็นพ้องต้องการที่จะศึกษาความเป็นไปได้ในการเป็นหุ้นส่วนด้านการทำการประมงที่ยั่งยืนรวมทั้งเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงทางพลังงานโดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนและพลังงานสีเขียวเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างกันเราจะร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันโดยเฉพาะการท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญและเรือยอชต์และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพตลอดจนการจัดประชุมและนิทรรศการหรือที่เรียกว่า MICE ค่ะนอกจากนี้เรายังรู้สึกยินดีในการเปิดเส้นทางการบินระหว่างกรุงเทพเมืองสุราบายาและเมืองเมดานและการเปิดเส้นทางการบินระหว่างภูเก็ตกับเมดานในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยค่ะเส้นทางการบินเหล่านี้ค่ะจะส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกรุงเทพและภูเก็ตกับชาวตะวันออกและสุมาตราเหนืออีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการเชื่อมโยงในภูมิภาคหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศจะหารือกันเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆแล้วก็เส้นทางการบินใหม่เหล่านี้ดิฉันและประธานาธิบดีเห็นว่ายังมีจุดหมายปลายทางอื่นๆที่มีศักยภาพของทั้งสองประเทศที่จะสามารถเชื่อมโยงกันได้อีกแล้วเราก็จะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณาและดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปค่ะประการที่3เราจะเพิ่มความร่วมมือด้านสาธารณสุขและการศึกษาในฐานะที่ไทยและอินโดเป็นสมาชิกกลุ่มนโยบายต่างประเทศและสุขภาพโลกที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดภายใต้กรอบองค์การสหประชาชาติไทยพร้อมจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปี 2544 ในเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแก่อินโดนีเซียค่ะประการที่4ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศเราได้ย้ำถึงพันธกิจร่วมกันในการส่งเสริมความเป็นเอกภาพและเป็นแกนกลางของอาเซียนท่ามกลางสถานการณ์โลกที่มีความผันผวนในด้านการเมืองและเศรษฐกิจเราจะร่วมผลักดันการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจและสังคมของอาเซียนอย่างทั่วถึงและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นรวมถึงเสริมสร้างเสถียรภาพในระดับภูมิภาคค่ะเรามีผลประโยชน์ร่วมกันในการเห็นว่าเมียนมาจะเป็นประเทศที่สงบสุขและมีเสถียรภาพและเป็นปึกแผ่นได้ไทยและอินโดนีเซียในฐานะของมิตรที่ดีของเมียนมาจะร่วมมือกันกับมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนที่จะสนับสนุนให้เกิดสันติภาพในเมียนมาโดยอาเซียนจะเป็นผู้ที่มีบทบาทนำในครั้งนี้สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันต้องขอบคุณท่านประธานาธิบดีสำหรับมิตรภาพอันอบอุ่นและหวังว่าจะมีโอกาสได้เยือนอินโดนีเซียตามคำเชิญของท่านประธานาธิบดีเร็วๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ Yang Mulia Perdana Menteri Kerajaan Thailand, yang terhormat Paetongtarn Shinawatra, para menteri, pimpinan pemerintah Thailand yang saya hormati, para pejabat dari Indonesia dan Thailand, rekan-rekan media, hadirin sekalian. Selamat siang. Saya ingin mengawali dengan menyampaikan apresiasi yang tulus kepada Yang Mulia Perdana Menteri Paetongtarn Shinawatra atas sambutan yang begitu hangat yang diberikan kepada saya dan delegasi Indonesia. Ini adalah kehormatan dan kebahagiaan saya berada di Thailand hari ini. Saya juga sangat terima kasih kepada His Majesty King Maha Vajiralongkorn Phra Vajiralaut Chow Yuda, King Rama ke-10 dan Ratu Sutida Bajra Sudha Bimal Lalaksana. Hari ini saya diterima dengan begitu baik oleh beliau-beliau. Indonesia dan Thailand memiliki hubungan persahabatan yang telah terjalin lama dan mendalam. Kita sudah berhubungan diplomatik 75 tahun. Dan kali ini adalah kunjungan Presiden Republik Indonesia yang pertama dalam 20 tahun. Ini kehormatan bagi saya. Hubungan kita sekarang sudah mencapai hubungan kemitraan strategis. Yang Mulia, konsultasi
pemimpin yang pertama hari ini menjadi bukti kekuatan hubungan kita. Kita sebagai negara anggota ASEAN memiliki peran yang sangat penting. Tadi kami membahas landasan kemitraan strategis di berbagai sektor, termasuk sektor keamanan dan pertahanan, perdagangan dan investasi, ketahanan pangan dan energi, dan isu-isu regional dan global. Dalam kerjasama keamanan dan pertahanan, kami membahas masalah kejahatan lintas negara, khususnya jaringan penipuan online dan juga perdagangan manusia, serta perdagangan narkotika. Saya ucapkan terima kasih atas langkah-langkah tegas Thailand dalam menangani hal-hal ini dan membantu Indonesia dalam mengembalikan warga negara Indonesia yang terkena. Kami sepakat untuk meningkatkan kerjasama keamanan melalui kunjungan dan dialog yang lebih erat antara pemimpin dan antara lembaga. Kami juga mau meningkatkan kolaborasi keamanan maritim, penguatan upaya kontra terorisme, kerjasama keamanan cyber, dan peningkatan latihan-latihan militer bersama dan kerjasama industri pertahanan. Kami akan memaksimalkan platform seperti High Level Committee dan Annual Security Dialogue. Dalam kerjasama ekonomi, Indonesia dan Thailand menegaskan untuk memperkuat hubungan perdagangan dan investasi. Kami telah mencapai perdagangan bilateral sampai dengan 18 miliar dolar, tapi kami tentunya ingin meningkatkan hal ini. Kami juga ingin meningkatkan pengembangan dan standarisasi industri halal dan ekonomi digital di bidang fintech, e-commerce, dan infrastruktur. Kami juga berkomitmen untuk menyelenggarakan First Joint Trade Commission dalam waktu dekat dan meningkatkan kerjasama antara lembaga-lembaga investasi Thailand dan dengan Danantara, lembaga pengelola investasi Indonesia. Kami juga menyambut baik kerjasama di sektor penerbangan dan meningkatkan pengembangan teknologi bersama di bidang ini. Di bidang ketahanan pangan, kami juga ingin fokus kepada ketahanan rantai pasok dan joint venture dalam pengelolaan dan penyimpanan makanan. Dalam ketahanan energi, kami membuka kesempatan untuk entitas-entitas dari Thailand untuk partisipasi dalam sektor energi Indonesia. Dan kami juga akan membuka kembali Indonesia-Thailand Energy Forum tahun ini. Dalam masalah kerjasama antara masyarakat, kami juga berkomitmen untuk meningkatkan hubungan di bidang pendidikan, pariwisata, dan kesehatan. Baru saja kita menyaksikan tanda tangan MOU di bidang kesehatan untuk meningkatkan kerjasama kita, untuk sama-sama bisa meningkatkan kapasitas kita. Dan hal ini sangat penting menghadapi kemungkinan pecahnya pandemi baru. Kami juga berkomitmen untuk meningkatkan kerjasama pembangunan melalui kolaborasi antara Indonesian Aid dan Thailand International Cooperation Agency. Di bidang internasional, regional, dan global, Indonesia dan Thailand menyatakan keprihatinan bersama dan komitmen untuk menangani isu-isu ini dengan baik. Kami mendorong gencatan senjata segera di Palestina. Kami juga mendorong akses bantuan kemanusiaan dan kembali menekankan bahwa proses perdamaian seharusnya melalui two-state solution. Kami juga membahas krisis yang sedang berlangsung di Myanmar. Indonesia mengapresiasi dan sangat menghargai peran
konstruktif Thailand, khususnya dalam melibatkan negara-negara tetangga untuk mencari solusi damai di Myanmar dan memfasilitasi dialog antara semua pihak. Kami juga menegaskan pentingnya dialog nasional yang inklusif, yang bisa mencapai perdamaian dan stabilitas di Myanmar. Kami juga menekankan pentingnya menjaga kesatuan dan sentralitas ASEAN. Tentang BRICS, Indonesia mendukung penuh usaha Thailand untuk menjadi anggota BRICS dan kami akan membantu untuk memfasilitasi masalah tersebut. Rekan-rekan media yang mulia yang saya hormati, sekali lagi terima kasih kepada Perdana Menteri Paetongtarn Shinawatra atas kesempatan hari ini, atas perundingan yang sangat bermanfaat, dan saya telah menyampaikan undangan kepada Yang Mulia. Kami menanti kunjungan Yang Mulia ke Jakarta dalam waktu dekat, dan juga saya laporkan kepada Yang Mulia bahwa saya juga telah mengundang Yang Mulia Paduka Raja Thailand untuk berkunjung ke Indonesia. Terima kasih.